ก่อนอื่นเลยนะครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่ใน vivo นะครับ Y95 นะครับกับเครื่องใหม่นะครับผมแล้วก็จะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับซิมนะครับ DTAC Hero Social นะครับว่าสามารถร่วมกับโปรแกรม VPN นะครับจะสามารถใช้งานได้ดีสักแค่ไหนนะครับก็มาทดสอบกันเลยก็แล้วกันนะครับก็คราวนี้ผมก็จะพาไปดูโปรโมชั่นหลักนะครับนี่ก็ข้อความตะกี้นี่ครับก็ส่งมาแล้วนะครับนี่โปรโมชั่นหลักก็คือโซเชียลฮีโร่นะครับแพ็กเกจเสริมฟรีโซเชียลฮีโร่นาน30 วันนะครับจากการเติมเงินนะครับผมคือเติมเงินตามเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ฟรีโซเชียลนะครับมาใช้งานนั่นเองนะครับก็รายละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปฟังนะครับที่ศูนย์นะครับผมก็จำไม่ได้นะครับของ DTAC เพราะว่าไม่ได้ใช้งานของ DTAC แต่วันนี้ก็มารีวิวให้นะครับคราวนี้เสร็จแล้วนะครับก็มาเช็คเมื่อเราใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เขาให้มาหมดแล้วนะครับมันก็จะหมุนนะครับนี่แบบนี้นั่นเองนะครับคราวนี้เราก็ถ้าเราอยากใช้งานนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับฟรีหลังจากที่แพ็กเกจหมดนะครับเราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมใน Play Store นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนหาไม่เจอก็คือโปรแกรมตัวนี้นั่นเองนะครับ p c h i p Horn Pro นะครับตัวนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับคราวนี้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่เพโลดใดๆสิ้นนะครับเพียงใช้ซิมนะครับที่ถูกต้องนะครับผมต้องต้องย้ำเลยนะครับว่าเป็นซิมที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่โปรโมชั่นที่ถูกต้องนะครับซิมที่มีโปรโมชั่นที่ถูกต้องนั่นเองนะครับก็คือโปรโมชั่นหลักของมันนะครับถ้าเราเอาซิมเหมือนกันแต่ว่าโปรโมชั่นหลักไม่ใช่แต่เรามาเติมเงินเสริมนะครับมันอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับก็เป็นแค่บางโปรเท่านั้นนะครับเงื่อนไขต่างๆรายละเอียดต่างๆต้องศึกษารายละเอียดก่อนด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ซิม DTAC Social Hero ตามแอดมินนะครับที่ทดสอบรับรองว่าสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เมื่อติดแล้วนะครับจะเด้งเข้าสู่IP server นะครับก็จะบอกนี่นะครับ UIPX date นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับคราวนี้เราก็อย่าไปเคลียร์มันออกนะครับถ้าเป็น vivo แบบนี้นะครับอย่างเช่นเรากดปุ่มนี้นี่นะครับมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับเราอย่าไปเลื่อนมันออกนะครับถ้าเลื่อนเท่ากับปิดไว้ปิดไปเลยนะครับผมเราแค่กดออกแบบให้มันทำงานเบื้องหลังแบบนี้นะครับคราวนี้เราก็เข้าที่ YouTube นะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจากแพ็กเกจหมดนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับผมนี่เมื่อร่วมกับโปรแกรม VPN นะครับนี่ก็จะสามารถกลับมาใช้งาน YouTube ได้นะครับนี่ก็ถือว่าเร็วแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ DTAC Social Hero นะครับนี่เร่งปึงปังเลยนะครับในขณะที่เครือข่ายอื่นๆนะครับอาจจะช่วงนี้อาจจะดรอปสัญญาณอาจจะล่าช้าหรือว่าติดยากหรือว่าไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับในช่วงนี้นะครับผมนี่นะครับแต่ว่าDTAC ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับดูสักหนึ่งผลงานเรื่องนะครับเป็นตัวอย่างในการรับชมภาพนะครับเดี๋ยวผมก็จะปิดเสียงไว้เลยก็แล้วกันนะครับคราวนี้ก็หาสักหนึ่งเรื่องนะครับที่สุ่มๆไปก็แล้วกันนะครับโอเคมาแล้วนะครับผมแต่ว่าค่าปิงสูงนิดนึงนะครับก็เล่นแล้วนะครับรู้จากภาพความละเอียดอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวนะครับไตเติ้ลรู้สึกจะเป็นตัวหนังสือนะครับผมก็ขออนุญาตรัดเลยแล้วกันนะครับนี่รัดแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับก็สามารถรับชมเห็นไหมครับว่ารับชมดูหนังฟังเพลงได้แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเมกว่าจะหมดไปนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้งานได้ยาวตามโปรโมชั่นของซิมนั้นๆนะครับครบ1 เดือนนะครับเราเติมเงินตามเงื่อนไขของซิมนะครับก็จะกลับมาใช้งานได้ต่อนะครับ
ก็ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปฟังกดไปฟังก่อนนะครับว่าโซเชียลฮีโร่นะครับหรือว่าเซิร์ชดูก็ได้นะครับว่ามันเติมเงินตามเงื่อนไขเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ150 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่ก็เงิน150 บาทนะครับเขาไม่ได้หักอะไรนะครับเขาเป็นการเติมเงินเข้ามานะครับเฉยๆนะครับแล้วก็ได้โซเชียลใช้งานฟรีเลยนะครับแล้วก็เงิน150 บาทเราจะไปโทรนะครับหรือว่าจะไปซื้อแพ็กเกจอื่นๆใช้งานนะครับได้นะครับก็เป็นการประหยัดนะครับผมแต่ว่ามันมีการประหยัดกว่านี้นะครับจะเติม20 30 50นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ว่าสัญญาณมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับว่าก็เราจะทำรายงานนะครับเข้า Google ไปยังเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็สามารถทำได้แล้วนะครับชึบคราวนี้ผมก็จะพาเพื่อนไปที่ช่อง Hero Man Channel กันบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับติดต่อช่อง Hero Man Channel คลิกเข้าที่โลโก้มันจะเด้งเข้าสู่หน้าโปรไฟล์ของใต้ช่อง Hero Man Channel นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง Hero Man Channel ไว้ด้วยนะครับก็เก็บไว้ในใจอีกสัก1ช่องนะครับก็กดติดตามไว้เลยนะครับนี่นะครับหรือว่าจะชวนคนที่คุณรักนะครับมาใช้งานนะครับVPN นะครับก็บอกเข้าไปเลยนะครับรับชม YouTube ช่อง Hero Man เว้นวรรค Channel เป็นภาษาไทยหรือว่าจะ Hero Man เว้นวรรค Channel เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับก็เป็นช่องเดียวกันหรือว่าจะคลิกเข้าที่ไม่ใช่คลิกเข้าที่อย่าลืมคลิกที่รูปกระดิ่งนะครับตัวนี้สำคัญนะครับเพื่อไม่พลาดโปรแกรมดีๆในครั้งต่อไปเมื่อทางช่องนะครับได้ลงมันจะเด้งแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะได้กลับเข้ามาดาวน์โหลดใช้งานได้ก่อนใครโดยที่ไม่ต้องค้นหาเลยนะครับในวิดีโอนะครับยังรอเพื่อนๆนะครับเข้ามาแวะชมนะครับก็มีหลายโปรแกรมนะครับที่ลงนะครับให้เพื่อนๆนะครับนำไปใช้งานนะครับเป็นโปรแกรมดีๆนะครับสาระดีๆนะครับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับก็มีในช่อง Hero Man Channel นะครับเราก็เพื่อทิ้งนะครับความซ้ำๆนะครับกับโปรแกรม VPN นะครับเราก็เอาโปรแกรมที่เราพอจะหาได้มารีวิวสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับสนับสนุนในการกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรให้ด้วยนะครับอาจจะเป็นหัวข้อที่เราไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในคลิปต่อไปเรื่อยๆเราจะสลับสับเปลี่ยนกันไปจนกว่าจะเจอคลิปที่ถูกใจนะครับจริงๆนะครับผมคราวนี้ก็เหลือเวลาอีกสักนิดหน่อยนะครับเราก็จะมาทดสอบให้ดูว่าถ้าเราปิดโปรแกรมไปล่ะมันจะใช้งานได้อยู่ไหมนะครับผมก็จะปิดออกไปเลยนะครับผมโป่งออกไปนะครับแล้วก็เข้าไปดูที่โปรแกรมเช็คนิดหนึ่งนะครับถ้าอย่างนี้แปลว่าเราปิดแล้วนะครับเพราะว่าตัว P นะครับเป็นสีเทานะครับแล้วตัวนี้ก็เขียนคำว่าเริ่มแปลว่ายังไม่ได้กดรันนั่นเองนะครับคราวนี้ผมก็จะเข้าที่ YouTube ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็รูดมาให้ดูว่านี่เราเปิดข้อมูลมือถือนะครับอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องใช้ข้อมูลมือถือด้วยนะครับอย่าปิดไว้นะครับถ้าปิดไว้เท่ากับสกัดกั้นนะครับข้อมูลเครือข่ายมือถือนะครับต้องเปิดด้วยนะครับนี่คราวนี้นี่นะครับแล้วเราก็ไปที่โปรแกรมนะครับเปิดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทดสอบให้เพื่อนดูนะครับไขข้อข้องใจนะครับนี่โปรแกรมก็จะรันนะครับ9876543210นะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ VPN ให้เรานะครับถ้าเพื่อนๆมีโปรอื่นซิมอื่นอยู่นะครับที่มีโปรเฟซไลน์อะไรติดมานะครับลองทดสอบได้นะครับอาจจะฟุกใช้งานได้นะครับแต่ทางแอดมินนะครับการันตีแค่2ซิมนะครับที่ติดอย่างแน่นอนนะครับก็คือทูนะครับออนไลน์แชมเปี้ยนซิมนะครับแล้วก็ D-Tag นะครับฮีโร่โซเชียลนะครับติดแน่นอนนะครับการันตีนะครับแต่ซิมอื่นนะครับเพื่อนๆต้องทดสอบนะครับด้วย
ตัวตัวเองดูนะครับนี่นะครับพอเปิดโปรแกรมแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่นำมาฝากนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตในช่อง Hero Match Channel นะครับไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นไฟล์ในฟรีหรือว่าโปรแกรมดีๆอะไรนะครับก็ต้องรอติดตามวันนี้ก็ต้องกราบขอเวลากันไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ